สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเตยนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัววันนี้เตยจะมาทำเค้กฟุตบอลค่ะตัวเค้กเนี่ยจะเป็นตัวสปอนจ์เค้กทั้งหมดเลยแล้วก็ใช้บัตเตอร์ครีมแต่งหน้าเดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบกันเลยค่ะวัตถุดิบของเค้กฟุตบอลค่ะแป้งเค้กไข่ไก่น้ำตาลทรายเนยนมข้นจืดวานิลา SP ผงฟูเนยขาวน้ำเชื่อมในน้ำเชื่อมเราจะมีส่วนผสมของนมข้นจืดน้ำแล้วก็น้ำตาลทรายนะคะส่วนผสมเนี่ยสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ได้เลยค่ะส่วนผสมทั้งหมดก็มีเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราจะไปลงมือทำกันเลยค่ะต่อไปจะเป็นขั้นตอนในการทำเค้กฟุตบอลนะคะเราจะใช้เป็นตัวสปอนจ์เค้กนะคะอันดับแรกเลยก็ตีไข่กับตัว SP ก่อนเอา SP ป้ายไว้ที่ก้อนนี้เมื่อตี SP ให้ละลายเข้ากับตัวไข่แล้วเราก็เติมน้ำตาลทรายลงไปเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวเราจะตีน้ำตาลทรายกับตัวไข่เนี่ยให้เข้ากันจนขึ้นฟูเป็นสีขาวพอน้ำตาลตัวน้ำตาลกับตัวไข่เนี่ยตีเข้ากันจนขึ้นฟูแล้วเดี๋ยวเรามาร่อนแป้งใส่กันเราร่อนแป้งกับผงฟูใส่ไปเลยนะคะเสร็จแล้วเราใช้ไม้พายนะคะตะล่อมตัวแป้งให้ลงไปข้างล่างก่อนเสร็จแล้วเราตีต่อจนกว่าตัวแป้งนะคะจะเหนียวข้นพอส่วนผสมข้นได้ที่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะใส่ส่วนผสม2ขั้นตอนสุดท้ายเราเทตัวกลิ่นวานิลลาใส่ลงไปในนมค่ะแล้วก็เทใส่ไปได้เลยเสร็จแล้วก็ตีด้วยความเร็วต่ำนะคะให้มันเข้ากันแต่ว่ายังไม่ต้องแบบละเอียดมากเมื่อเราตีส่วนผสมเข้ากันหมดแล้วเนี่ยคือณขณะที่เทเนยเมื่อสักครู่นี้นะคะตอนเทเนยเนี่ยเราจะต้องเทเนยที่ค่อนข้างอุ่นอยู่เพราะว่าถ้าเราใช้เนยที่มันเย็นแล้วเนี่ยตัวเค้กมันจะไม่ขึ้นฟูนะคะพอตีเสร็จแล้วเรามาตะล่อมตัวเค้กดูเช็คความเรียบร้อยอีกรอบนึงเวลาตะล่อมตัวเค้กเนี่ยเราต้องทำให้เบามือนะคะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเขาจะยุบเรามาเช็คอีกรอบนึงว่ายังมีเส้นของเนยที่ยังละลายไม่หมดหรือเปล่าโอเคตอนนี้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปจะเป็นขั้นตอนการเทตัวเค้กลงพิมพ์แล้วก็นำเข้ากระบอกค่ะนี่คือวิธีการเช็คเค้กอย่างหนึ่งนะคะว่าตัวเค้กเราเนี่ยถ้าเวลาเข้าเตาอบแล้วออกมาเนี่ยมันจะสวยงามหรือเปล่าก็คือเวลาเท
มันจะพับเป็นชั้นๆแบบนี้ค่ะ ถ้าตัวสปอนจ์เค้กเนี่ยถ้าเราเทแล้วมันพับเป็นชั้นๆแบบนี้ออกมาอย่างนี้ก็สวยแน่นอนค่ะแต่ถ้ามันเหลวเราไม่พับเป็นชั้นไม่ต้องเข้าเตาอบนะคะเละแน่นอนค่ะเดี๋ยวเราจะเอาเค้กเข้าไปอบที่อุณหภูมิ 180 องศา เปิดไฟบนไฟล่างนะคะ แล้วก็ใช้เวลาประมาณ 35 นาที หรือว่าจนกว่าเค้กจะสุกนะคะ วิธีสังเกตเค้กสุกก็ลองเอาไม้จิ้มไปตรงกลางเค้ก ถ้าไม่มีตัวเนื้อเค้กติดมาที่เค้กเนี่ยแสดงว่าใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาตีตัวบัตเตอร์ครีมแล้วก็ผสมสีบัตเตอร์ครีมที่จะทำเค้กฟุตบอลกันนะคะ อันดับแรกเราใช้ตัวเนยตีเนยให้ละลายก่อนเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เนยขาวอีกรอบนึงก่อนที่จะใส่น้ำเชื่อมโอเคพอเนยเราละลายแล้วนะคะเราใส่เนยขาวต่อเลยค่ะเดี๋ยวเราจะตีเนยขาวกับตัวเนยสดให้เข้ากันก่อนแล้วเราถึงจะใส่น้ำเชื่อมนะคะค่ะตอนนี้เนยขาวกับเนยเราตีเข้ากันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราใส่น้ำเชื่อมแล้วก็ตีต่ออีกรอบหนึ่งโอเคค่ะตัวบัตเตอร์ครีมเราเข้ากันดีแล้วเดี๋ยวเราจะมาแยกใส่ถ้วยเพื่อที่จะผสมสีในการทำขั้นตอนต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะมาผสมสีตัวเค้กฟุตบอลกันนะคะสีที่เราใช้ก็จะมีสีขาวสีเขียวสีแดงแล้วก็สีน้ำเงินวันนี้เราจะใช้สีเขียวค่อนข้างเยอะหน่อยนะคะเราก็เลยจะผสมในโบว์ใหญ่หน่อยเดี๋ยวไปผสมสีเสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกรอบนึงนะคะว่าจะออกมาสีประมาณไหนค่ะตอนนี้เราเอาตัวบัตเตอร์ครีมนะคะใส่ถุงบีบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาถึงขั้นตอนการประกอบตัวเค้กฟุตบอลกันค่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มประกอบตัวเค้กกันนะคะอันดับแรกเลยเดี๋ยวเราทำไส้ตรงกลางมันก่อนด้วยการใส่บัตเตอร์ครีมค่ะเราเหลือบัตเตอร์ครีมสีเขียวไว้เพื่อจะเอามาใส่ตรงกลางพอเราปาดจนทั่วแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาเค้กอีกอันนึงมาประกบลงด้านบนโอเคแล้วเดี๋ยวเราจะลงสีเขียวให้รอบอีกรอบหนึ่งนะคะแล้วก็เกลี่ยให้เรียบร้อยเราบีบตัวบัตเตอร์ครีมลงบนเค้กเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเตยจะเกลี่ยให้มันเรียบอีกรอบหนึ่งค่ะตอนนี้เราจะปาดตัวเค้กให้เรียบประมาณนึงก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาตกแต่งเพิ่มเติมเดี๋ยวเราจะตัวเค้กตัวนี้ไปแช่ตู้เย็นไว้ให้เซ็ตตัวก่อน
แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำตัวลูกบอลด้านบนกันค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะมาทำตัวฟุตบอลกันนะคะโดยการอันแรกเลยเดี๋ยวเราลองพื้นฟุตบอลให้เป็นสีขาวหมดก่อนค่ะตอนนี้เราก็ลองพื้นตัวลูกฟุตบอลเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาลากเส้นไว้ก่อนว่าเราจะลงสีที่ลูกบอลเป็นรูปแบบไหนนะคะโอเคตอนนี้เตยลากเส้นคร่าวๆไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะมาเริ่มลงสีกันเลยค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะมานำลูกฟุตบอลนะคะมาวางลงบนตัวเค้กด้านบนกันค่ะเราย้ายมาวางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวต่อไปเราจะตกแต่งเพิ่มอีกนิดหน่อยให้ดูสวยงามนิดนึงนะคะเสร็จแล้วค่ะเค้กฟุตบอลทุกคนสามารถเข้าไปดูอัตราส่วนได้ที่ foodtravel.tv นะคะสำหรับวันนี้เต้ยขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ